สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน Hi guys, welcome back to my channel. Today I'm making a easy breakfast. มาค่ะน้องๆค่ะวันนี้พี่ติ๋มจะชวนน้องๆมาทำ breakfast กันค่ะมาทำ egg toast กันค่ะซึ่งทำไม่ง่ายมากค่ะส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะค่ะมาค่ะน้องๆค่ะมาค่ะส่วนผสมเราก็ไข่3 ใบนะคะเปลือกไข่ที่เหลือนี่สามารถไปทำเป็นปุ๋ยได้นะคะน้องๆค่ะมาค่ะถ้าใครอยากใส่แค่ต้นหอมก็ทำได้นะคะแต่ที่นี่พี่ติ๋มชอบออยเนียนด้วยค่ะก็เลยจะใส่ออยเนียนเข้าลงไปด้วยนะคะเสร็จแล้วแล้วก็มีแฮมแล้วเรามีสลามนะคะมาค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เป็นไงคะน้องๆง่ายไหมคะ